สปอย The Hunger Game ภาคใหม่เฮมิชจะเป็นผู้ชนะในภาคนี้ซึ่งล่าสุดตัวอย่างใหม่ของ The Hunger Game Sunrise on the Reaping ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วโดยนี่จะเป็นเรื่องราวก่อนเหตุการณ์ในภาคแรกถึง24 ปีที่จะพาย้อนกลับไปดูการแข่งขันเกมล่าชีวิตครั้งที่50ซึ่งมันพิเศษกว่าครั้งอื่นเพราะว่าครั้งนี้ผู้แข่งขันจะถูกเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าจากเดิม24คนกลายเป็น48คนที่ต้องมาสู้กันจนตุยซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้ว่าผู้ชนะในครั้งนี้ก็คือเฮมิชนี่คือเรื่องราวของเขาก่อนที่จะกลายเป็นเมนเทอร์ให้กับแคทนิสนอกจากนี้เรื่องราวก็จะเล่าชีวิตของเขากับคนรักอีกด้วยและในภาคนี้ก็จะได้เห็นตัวละครในภาคหลักคนอื่นๆในอีกช่วงอายุซึ่งนำแสดงโดยโจเซฟซาดารับบทเฮมิชในช่วงวัยรุ่นเจสซี่เพลมอนรับบทพูทาร์เฮเวนบีในช่วงวัยหนุ่มเลฟไฟรับบทคอริโอเลนัสโนแอลแฟนนิงรับบทเอลฟี่ทิงเกตในช่วงวัยสาวเควินแฮริสันจูเนียร์รับบทบีทีในช่วงวัยหนุ่มมายาฮอครับบทไวเลสในช่วงวัยสาวและตัวละครใหม่ที่ยังไม่เคยมีบทในภาคหลักจะนำแสดงโดยแมคเคนนาเกสรับบทเมซิลีดอนเนอร์ตัวแทนผู้หญิงจากเค12และวิทนีย์พีครับบทเรโนโดแบทคนรักของเฮมิชซึ่งหนังกำหนดเข้าฉาย19 พฤศจิกายนนี้นะแล้วทุกคนดูตัวอย่างใหม่แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ